ตะเกียงเจ้าพายุนะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับจากนครศรีธรรมราชนะครับ เดินทางมาถึงแล้วครับเนี่ยครับสภาพกล่องโอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดดูว่าเป็นยังไงคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ